นามสกุลลงที่ผืนผ้าเนี่ยเดี๋ยวผืนผ้าที่โยมเขียนชื่อเขียนนามสกุลก็ไว้นี้เนาะเดี๋ยวเราก็จะทำพิธีในวันสุดท้ายเราจะทำพิธีแห่ขึ้นไปผมพระเจดีย์ของเราเนาะชื่อของโยมก็จะได้ขึ้นไปอยู่ที่แผ่นดีขนาดนั้นอะไรเราไม่ได้เอาน้ำยาหวานมันตกหาเราได้แบบนี้แล้วก็ที่ในวันนี้เอาไปในวันนี้หล่อตรงนี้หล่อตรงนี้หล่อตรงที่หลังไหมขึ้นจากไม่ขึ้นจากหลังหน่อยจุ๊บถึงแล้วเชิญค่ะเชิญค่ะแล้วก็องค์หลวงพ่อเนื้อพระครูเทพอาหารพิโรมโยมและก็ได้ศึกษาคุณประเพณีเทศเสียงสายโยมและติดต่อมาอย่างยาวนานแล้วก็ปัจจุบันนะก็ติดต่อและต่อโดยก็ได้ดู
ไปไหนวะเดี๋ยวกิ่งเขาแล้ว3,000เราตัดแล้ว อยากจะไว้ของท่านพบใจพ่อคือชาวโบราณแล้วนะมาบูชาตรงนี้ต่อเลือกนะลูกชาวเขาอย่างก็ได้นะเดี๋ยวเราบูชาอย่างเดียวต้องรีบเสร็จนะโยมก็จุดตรงหน้านะแล้วก็กล่าวคำถวายเสร็จแล้วเข้าไปโรงเรียนตรงโน้นนะข้างในศาลาจตุรมุขนะพระพุทธบาท400อยู่ตรงนั้นนะเอาไหลดีทำบุญลอยบุญให้หลวงพ่อเสียงรุ่นเจ้าสัวไปด้วยเอาสาธุดีเลยเอาลูกไปด้วยเนี่ยเอาลูกไปด้วยเองนะไปคนละดวงนะครับเอาไปด้วย ยายนั่งเบาๆเนาะ
ใจเย็นนะเพียวเบียดคนอื่นนะขอถ่ายเองบ้างนะ ไม่เห็นเข่าข้างบนนะดูแม่ถ่ายได้เลยพี่ชายเห็นข้างบนใช่ไหมตรงง่ายอย่างเงี้ย เขาลงมาหน่อย ไม่ใช่ ตายกับขาอ่อนหายท้องตกตัง ขอก่อนเลยเฮียไม่ได้เลยตายค่ะตายแล้วตายแล้วตายจริงนี่พี่เบียร์จังเลยหันหน้ามาดิถ่ายรูปให้เดี๋ยวตายสามสูงจังเลยหลานหลังให้ทุกคนไม่ยุ่งอะไรวะสองคนนี้ถ่ายรูปแม่เหรอถ่ายรูปเดียวดิถ่ายรูปกับเดียวถ่ายรูปกับแม่ด้วยเหรอแม่ถ่ายด้วยเดียวถ่ายเดียวนะเดียวนะเดี๋ยวเป้าหมายมีไว้พุ่งชนไปทำไมเดินไปแล้วไม่ไหว โสวิเศษเสอิเสเสพุทธังนาเมอิเมนาพุทธังโสอิโสตังพุทธปิตินะโมพุทธายะนัมมะพะทะจักขะนัสสะอัสสังวิโรปุปะภูภะเตภะตุเนภะภูเจนาวิเวทิมัสสะอังโหอาปาพัตุปังสังพุทธาโกสังกัปปังรวยรวยโสวิเศษเสอิเสเสพุทธังนาเมอิเมนาพุทธังโสอิโสตังพุทธปิตินะโมพุทธายะนัมมะพะทะจักขะนัสสะอัสสังวิโรปุปะภูภะเตภะตุเนภะภูเจนาวิเวทิมัสสะอังโหอาปาพัตุปังสังพุทธาโกสังกัปปังรวยรวยรวยเลยจ้า
นี่ไงใครที่มาใหม่ๆเลี้ยงผ้าให้เราจับจะเป็นผู้ที่ร่วมแห่ผ้าผมก็ผ้าแม่ไปไหนอีกอ่ะ เดี๋ยวเราสุดท้ายเราก็จะมีแห่ผ้าที่จะหลงเขาที่เอายอดมาล้ออยู่นะที่บางคนที่อยู่อย่างอีก ไหวไหมเดินไหวไหมขึ้นไหวไหมอีกหน่อยนึงอ่ะมาเลยลูกไปไป กลับบ้านไปเลยป่ะกลับบ้านเลยป่ะ
ผืนหนึ่งนั้นยาว 54 เมตร 3 ผืน 162 คือผมเลยว่าดีกว่าหรอกแก้ววิ่งมาดอกไม้มา การกีฬาศัตรูที่จะมาโจมตี เหมือนเป็นประการด่านแรก เป็นประการเราต้องรู้เราเห็นว่าข้าศึกจะมาหรือเปล่าจะมาหรือเปล่าเราจะต้องมีทำเลชัยภูมิอะไรที่เหมาะสมก็ให้สมุหาเทศบาลต้องมาเที่ยวตรวจตรูรอบๆพื้นที่ต้องพบกับภูเขาลูกเขาลูกนี้นะครับเขาลูกแข็งดีเป็นขนาดดีของเรา